อุ้ยตกใจหมดเลยมึกในบางเทียนนี่นะครับเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปปล่อยรวมทุกข์รวมสุขกันคักเนาะเจ้าตุกนี่ออกแม่ไปลูกเด้ออันนี้พอดีกับไปน้ำเจ้าเอาฝั่งออกไปทะเลผม อยากไปก็ไปเอาแนวเนี่ยหนีบเขาแล้วก็ลงไปโมแมนให้มันหนีบแม่แล้วก็ปล่อยลงเจ้าบ่ต้องกระโดดปะนั่นเดี๋ยวมันที่เป็นข้าวหนานึงแม่นบอกหนีบเดี๋ยวมันก็หนีบนั่นแหละไม่เดี๋ยวเราก็ไต่ออกบ่เป็นหยังเจ้ากระทายเอามันแหม่ง่ายท้องต้องล่องสิรอดปะนั่นรอดคัดเขาหูจักอยู่ไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับตัวไปปะนี่ไปอันนี้กินทะเลเอาตัวให้รอดเด้องันไปแล้วปะนี่ดีกับซิมวนได้ปะนี่ถึกน้ำมาไปโลดปะนี่ออกแม่แพ้ลูกเด้อเอาไปเย้คุณน่ะน้ำเพิ่นเห็นน้ำคุณน่ะอันแม่ยายจะท่าจะเห็นปู่บ่นั่นน่ะเห็นเลยคุณน่ะลงน้ำเลยคุณน่ะไปแล้วคุณน่ะตัวที่3เหรอได้ล่ะปล่อยลงเตี้ยล่ะตัวนี้บ่ทันได้ไปได้อยู่เทลงหลอดแปลงเดี๋ยวนี้ญาติเพิ่นเจ็บขาโอ้เบิ่งเด้อ1 2 3เอาไงท้องอีกแล้วนั่นเห็นบ่ฟึบเทียเดียวนั่นเดี๋ยวเขาเจ้ากับปิ้นลงมากันเองเบิดทุกเบิดโศกเด้อไปทางไปทางมาคุณน่ะเพิ่นคานเอาซอยกันแน่นั่นเอาเด้อเฮาเด้อไปเด้อซอยกันแน่นั่นเอาดึงขึ้นเอาคุณน่ะล่วงน้ำแล้ว8ทั้งเบิด9ตัวติ10อีกตัวนึงน่ะหาบ่เห็นเอากับ9ตัวแม่นบ่ล่ะฮะ9ตัวนั่นแหละเบิดใน11ตัวหาบ่เห็นคนหาเบิดเฮือนคุณน่ะล่วงน้ำขอบคุณครับตัวแรกเนาะใหญ่อุบาทเนาะอันนี้ก็สิมาฟังหูเฮ็ดคุณน่ะเพิ่นสิมุดลงแล้วเด้นั่นไม่จะมาลงหูแถวนี้เขาเฮ็ดหูเขาสิรอดจะอยู่ในน้ำลึกเขาจะขึ้นบนฝั่งเพื่อทำรูรังจะแม่ก่อนจะแม่สีทองเอ้ยฝากปู่เด้อเป็นไหนล่ะผู้หนีขึ้นสลืออยู่ยังดับแนวแบบนี้ชิวนี่คืออันนี้คือทางออกทะเลเลยแม่นบ่ครับ